คนที่จะเป็นตัววิ่งเดี๋ยวฉากต่อไปวิ่งสี่นี่มันปล่อยปุ๊บวิ่งเลยนะถ้าคุณต้องรอโมอยากกินอีกเป็นชีอยากกินไอติมอยากกินชีไม่ใช่ของหวานทั้งนั้นเลยเราแล้วก็ออกข้างหน้าคือมันมีหอมทำอะไรกันไปค่ะเชิญค่ะเชิญ